ผมมีจักรยานปั่นออกกำลังกายอยู่เครื่องหนึ่งที่ต้องใช้ถ่าน AA อยู่2ก้อนสำหรับหน้าจอแสดงผลซึ่งถ่าน AA ก็ใช้ได้ประมาณ 2-3 สัปดาห์หน้าจอแสดงผลก็จะเริ่มจางลงละต้องเปลี่ยนถ่านใหม่ผมจึงอยากทำให้มันสะดวกมากขึ้นโดยจะมาต่อไฟบ้านเข้าไปใช้แทนถ่าน AA 2 ก้อนนี้ถ่าน AA 2 ก้อนก็เท่ากับ3โวลต์กระแสก็ประมาณ 0.1 ถึง 0.15 แอมป์เราจำค่านี้ไว้ก่อนหลังจากถอดหน้าจอออกมาแล้วเราก็จะมาเปิดฝาครอบด้านหลังออกเพื่อความสะดวกในการเชื่อมต่อสายไฟภายในต้องปลดจุดเชื่อมของฝาหลังและฝาหน้าออกให้หมดทั้งจุดที่เป็นรังถ่านจุดที่เป็นช่องเสียบสัญญาณวัดความดันจุดที่เราจะต่อไฟ3โวลต์เข้าไปแทนถ่าน AA 2 ก้อนก็คือสายไฟที่ต่อกับรังถ่านนี้ จุดนี้นะครับที่สำคัญต้องต่อให้ถูกขั้วโดยสีแดงเป็นขั้วบวกสีดำเป็นขั้วลบคราวนี้เราก็มาหาแหล่งจ่ายไฟ3โวลต์โดยผมจะใช้อะแดปเตอร์สำเร็จรูปที่แปลงไฟมาให้แล้วตัวนี้นะครับซึ่งสามารถปรับโวลต์ได้หลายค่าตั้งแต่12โวลต์9โวลต์ 7.5 6 5 4.5 แล้วก็3โวลต์แถมมีช่องเสียบ USB ให้ด้วยรับพลังไฟได้ถึง30วัตต์ซึ่งหน้าจอเครื่องออกกำลังกายของเราเนี่ยใช้ไฟแค่ประมาณ3โวลต์คูณ 0.15 แอมป์ก็ประมาณแค่ 0.45 วัตต์เท่านั้นเองใช้ได้เหลือเฟือสบายๆแต่ในชุดอะแดปเตอร์ยังมีหัวต่อแบบต่างๆมาให้ถึง8หัวด้วยซึ่งที่เราจะนำมาใช้ในงานนี้ก็คือหัวนี้เป็นหัวที่สามารถนำมาต่อกับสายไฟได้เห็นไหมครับมันมีระบุด้วยว่ามีขั้วบวกขั้วลบอยู่ตรงไหนที่หัวต่อนี้จะมีขั้วบวกขั้วลบต้องต่อให้ถูกขั้วนะครับขั้วบวกเราจะใช้สายไฟสีแดงไปต่อกับสายไฟสีแดงที่เป็นขั้วบวกที่ต่อกับรังถ่านส่วนสายไฟสีดำไปต่อกับสายไฟสีดำของรังถ่านเริ่มตัดและต่อสายไฟกันเลยผมจะใช้ตัวต่อสายไฟนี้เพื่อให้สะดวกเมื่อต่อสายไฟเสร็จก็ปิดฝาหลังเอาพออยู่ก่อนแล้วลองทดสอบดูก่อนว่าใช้งานได้หรือไม่โดยก่อนเสียบอะแดปเตอร์ให้หมุนปรับโวลต์ที่ตัวอะแดปเตอร์ไปที่3โวลต์ตามที่เราต้องการใช้งานโดยใช้คีย์ที่มันแถมมาให้ในชุดเป็นตัวหมุนปรับจากนั้นก็เสียบอะแดปเตอร์จ่ายไฟแล้วก็เสียบแจ็คต่อกับหัวต่อที่เราต่อไว้ได้เลยเมื่อเสียบแล้วนะครับจะเห็นว่าหน้าจอแสดงผลก็ติดขึ้นมาทันทีสรุปว่าก็ใช้งานได้จากนั้นเราก็ใส่ตัววัดสัญญาณความดันให้เรียบร้อยปิดฝาหลังให้แน่นแล้วเอาไปติดตั้งกลับที่ตัวจักรยานปั่นกันใส่น็อตตัวที่เราขันออกมาเนี่ยใส่กลับให้เรียบร้อยให้หมดลองทดสอบอีกครั้งมาดูที่หน้าจอแสดงผลกันพอเสียบแจ็คแล้วใช้งานได้ปกติสรุปเป็นอันเรียบร้อยคราวนี้เราก็ไม่ต้องมานั่งเปลี่ยนถ่านหรือคอยดูหน้าจอจางๆตอนถ่าน AA ใกล้หมดแล้วตัวเอกของงานนี้ก็คืออะแดปเตอร์ที่ปรับโวลต์ได้พร้อมมีหัวต่อที่ต่อสายไฟได้ถ้าเพื่อนๆอยากจะได้มาลองใช้งานผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ